ของกินมากมายพวกท่านได้เลือกซื้อนะฮะอยากจะซื้อข้าวหลามส้มโอของฝากท่านก็ซื้อขาไปได้เลยนะครับขากลับเราไม่จอดให้ซื้อแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากจะซื้อก็ซื้อขาไปได้เลยนะครับโดยเฉพาะข้าวหลามนะฮะใครที่จะซื้อข้าวหลามที่นครปฐมนะฮะไอ้ที่เขามัดผูกเชือกไว้เรียบร้อยแล้วอันนั้นก็ยังไม่ได้สับได้เฉาะให้เลยนะฮะถึงเวลาที่จะทานก็ไม่รู้จะไปทานกันที่ท่าไหนนะฮะเพราะฉะนั้นบริษัทโปรดทราบบริษัทที่ใช้เป็นขอบการจราข้ามไปมาระหว่างการจราโดยจะไม่สลายจากถนนรถไฟนะคะแล้วก็จะมีขบวนรถพิเศษที่เดียวของการถูกหน้าและตั้งรายการผ่านทั้งส่วนผ่านส่วนผลบริการทำขบวนก็เทียบเป็นการจราที่1ค่ะส่วนผู้บริหารและผู้ถือด้วยนะคะสำหรับท่านที่มีบทบาทของท่านตรวจดูแลงานของท่านด้วยนะคะหรือสักครู่จะมีขบวนรถพิเศษแบบที่เดียวเข้าแก่เพื่อในการจราที่1ค่ะนี่ก็ถามว่าจะไปไหนจะใช่ด้วยครับผมแต่งหน้าหน่อยแต่งหน้า
เยอะ